หลังจากที่ผู้นำของอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูมีการประกาศเรื่องของแถลงการจุดยืนอย่างชัดเจนว่าข้อตกลงถาวรใดๆก็ตามที่ชาวปาเลสไตน์เนี่ยจะต้องมีการเจรจาทางตรงระหว่างทั้งสองฝ่ายต้องเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับชาวปาเลสไตน์ไม่ได้เกิดคำสั่งจากนานาชาติหรือว่าไม่ได้เกิดจากการกดดันจากนานาชาติล่าสุดนี้นะคะรัฐสภาของอิสราเอลก็มีมติในการสนับสนุนจุดยืนของผู้นำอิสราเอลโดยโฆษกรัฐสภาของอิสราเอลบอกว่าการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในเรื่องของการสนับสนุนครั้งนี้มีการโหวตในการหนุนถึง99เสียงจากทั้งหมด120เสียงด้วยกันแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นสสฝ่ายค้านจำนวนมากที่เห็นด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไปดูสิ่งที่ผู้นำของอิสราเอลได้มีการประกาศเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่รัฐสภาเองพร้อมใจกันโหวตเรื่องของการต่อต้านความพยายามความกดดันให้ยอมรับการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ซึ่งวันนี้ผู้นำของอิสราเอลมองว่ามันไม่ใช่การสร้างสันติภาพพอมติออกมาแบบนี้กลายเป็นว่ากระทรวงต่างประเทศปาเลสไตน์ออกแถลงการทันทีแล้วก็บอกว่าสิ่งที่มีการกระทำฝั่งของอิสราเอลเป็นการตัดสิทธิ์หรือว่ายึดสิทธิ์ของชาวปาเลสไตน์เอาชาวปาเลสไตน์เป็นตัวประกันแล้วก็หวังที่จะมีการยึดครองดินแดนที่ชาวปาเลสไตน์ใช้ในการก่อตั้งรัฐด้วยประเด็นเรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากว่าชาติตะวันตกพยายามที่จะพูดถึงแนวทางในการแก้ปัญหาโดยใช้แนวทาง2รัฐนั่นก็หมายถึงการตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นในเขตเวสต์แบงก์แล้วก็ฉนวนกาซาแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่การพูดคุยกันมันไม่แล้วเสร็จหรือเป็นอุปสรรคก็คือว่าอิสราเอลพยายามจะขยายอาณานิคมเข้าไปในเขตเวสต์แบงก์ของชาวปาเลสไตน์อยู่ตลอดเวลาค่ะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเมื่ออิสราเอลเองก็ไม่ยอมในการที่จะให้เกิดรัฐปาเลสไตน์เพราะว่าตัวเองนั้นอาจจะต้องคืนพื้นที่ในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงเยรูซาเล็มตะวันออกที่เข้าไปตั้งนิคมเรื่องของที่อยู่อาศัยอยู่ณเวลานี้แต่ว่าล่าสุดนั้นคุณผู้ชมครับเกิดเหตุกลุ่มมือปืนชาวปาเลสไตน์3 คนเปิดฉากยิงเข้าใส่ผู้ขับขี่รถยนต์ใกล้กับด่านตรวจของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ใกล้กับนครเยรูซาเล็มของอิสราเอลส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิต1 รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก5 คนหัวหน้าหน่วยรถพยาบาลของอิสราเอลเปิดเผยนะครับว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นมีอาการสาหัส2 รายขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจอิสราเอลก็เปิดเผยว่าตำรวจก็สังหารมือปืนดับ2 รายส่วนมือปืนรายที่3ได้รับบาดเจ็บโฆษกตำรวจชี้ว่ากลุ่มมือปืนนั้นเป็นชาวปาเลสไตน์แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ในเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์ตกอยู่ในภาวะตึงเครียดอย่างหนักเนื่องจากการทำสงครามโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลที่มุ่งเป้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสนะครับที่เข้าไปก่อเหตุในอิสราเอลเมื่อวันที่7 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นก็มีรายงานกลุ่มมือปืนก่อเหตุยิงสังหารประชาชน2 รายที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอิสราเอลซึ่งตำรวจอิสราเอลก็เชื่อว่ามือปืนนั้นเป็นชาวปาเลสไตน์เช่นเดียวกันครับขณะเดียวกันนะคะกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ออกแถลงการนะคะกรณีที่บอกว่ามีการตอบโต้ยิงจรวดเข้าไปบริเวณนิคมเกษตรมัสูวาทางตอนเหนือของอิสราเอลซึ่งอยู่ติดกับทางภาคใต้ของเลบานอนเพื่อเป็นการตอบโต้ที่กองกำลังของอิสราเอลไปโจมตีทางอากาศต่อชุมชนตามแนวพรมแดนทางใต้ของเลบานอนซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นที่กองกำลังของอิสราเอลไปโจมตีทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย2 รายด้วยกันขณะที่กองกำลังของอิสราเอลนะคะยังไม่ได้มีความเห็นถึงประเด็นเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ถ้าย้อนกลับไปนับตั้งแต่มีปฏิบัติการเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสรวมไปถึงกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ประกาศชัดเจนว่าต้องการยืนหยัดอยู่เคียงข้างกับกลุ่มฮามาสและจะมีการยุติการหยุดยิงก็ต่อเมื่อกองกำลังอิสราเอลนั้นมีการหยุดยิงอย่างถาวรค่ะในขณะที่ทางด้านอับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำของกลุ่มฮูตีในเยเมนออกแถลงการผ่านทางสถานีโทรทัศน์นะครับว่าศัตรูนั้นกำลังทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในฉนวนกาซาและยังคงก่ออาชญากรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทุกวิถีทางด้วยเหตุนี้ฮูตีเราจะปฏิบัติต่อไปและมุ่งสู่การยกระดับมากขึ้นทั้งนี้ในอีกเส้นทางหนึ่งของการสนับสนุนฉนวนกาซานั่นจะมีการปฏิบัติการทั้งในทะเลแดงทะเลอาหรับอ่าวเอเดนและช่องแคบบับอัลบันดับปฏิบัติการเหล่านี้ยังดำเนินอยู่และเรากำลังมุ่งสู่การยกระดับทั้งด้านปริมาณและคุณภาพโดยทั้งขีปนาวุธโดรนและเรือทหารรวมถึงอาวุธใต้น้ำจะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความกังวลให้กับศัตรูเช่นเดียวกับทางด้านยาย่าซารีโฆษกของกลุ่มฮูตีนะครับได้ออกแถลงการเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่และตอบโต้การลุกรานของสหรัฐรวมถึงอังกฤษกองทัพเยเมนได้ปฏิบัติการทางทหารเชิงคุณภาพ3 ครั้งปฏิบัติการแรกก็คือกองกำลังขีปนาวุธและหน่วยโดรนของกองทัพเยเมนได้มีการยิงขีปนาวุธและโดรนจำนวนหนึ่งไปยังเป้าหมายของศัตรูไซออนนิดในพื้นที่ทางตอนใต้ของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองจากอิสราเอลยาย่าซารีระบุว่าปฏิบัติการที่2นั้นอยู่ในอ่าวเอเดน
เมื่อกองทัพเรือเยเมนได้ปฏิบัติการกำหนดเป้าหมายต่อเรือของอังกฤษด้วยขีปนาวุธทางเรือจำนวนหนึ่งการโจมตีทำให้เกิดไฟลุกไหม้บนเรือและสำหรับปฏิบัติการครั้งที่ 3เรือพิฆาตของสหรัฐในทะเลแดงก็ได้ตกเป็นเป้าหมายของโดรนจำนวนหนึ่งของเยเมนขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นเนี่ยก็บอกว่าศูนย์ปฏิบัติการเพื่อมนุษยธรรมที่ก่อตั้งโดยกลุ่มฮูตีก็ออกประกาศการเตือนไปยังบริษัทขนส่งและประกันภัยโดยเตือนว่าพวกเขามีเรือธงของสหรัฐและอังกฤษและเรือที่เป็นบุคคลหรือนิติบุคคลของสหรัฐและอังกฤษจะถูกห้ามไม่ให้เข้าสู่กลุ่มทะเลแดงและทะเลอาหรับเช่นเดียวกับอ่าวเอเดนซึ่งการห้ามนี้ยังใช้กับเรือที่จดทะเบียนหรือว่าเชื่อมโยงกับอิสราเอลด้วยหลังจากความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ทวีความรุนแรงขึ้นในฉนวนกาซากลุ่มฮูตีก็ออกมาเตือนว่าพวกเขาจะทำการโจมตีในดินแดนอิสราเอลรวมทั้งสั่งห้ามไม่ให้เรือเกี่ยวข้องกับอิสราเอลแล่นผ่านน่านน้ำของทะเลแดงและช่องแคบบับอัลมันดับจนกว่าอิสราเอลนั้นจะยุติปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาครับประเด็นเรื่องของอิสราเอลนะคะก่อนหน้านี้ที่หลายชาติเองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของอาวุธหรือว่าการส่งมอบความช่วยเหลือเองก็ตามหรือแม้กระทั่งการขายอาวุธให้กับอิสราเอลมีแหล่งข่าวจากสหราชอาณาจักรเนี่ยนะคะมีการเปิดเผยกับสื่อแล้วบอกว่าตอนนี้ทางด้านของอังกฤษเองเนี่ยอาจจะมีความกังวลเรื่องของการขยายการโจมตีเข้าไปที่ฉนวนกาซาของกองกำลังของอิสราเอลเพราะว่าการกระทำแบบนี้การที่กองกำลังอิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีเข้าไปเนี่ยหมายความว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ได้มีความพยายามใดๆเลยในการปกป้องพลเรือนซึ่งจะทำให้อิสราเอลเนี่ยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศก็เลยได้มีการส่งประเด็นเรื่องของความกังวลนี้ให้กับรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรนะคะที่ดูแลเรื่องของใบอนุญาตในการส่งออกอาวุธว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แหล่งข่าวยังมีการเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่าสหราชอาณาจักรแล้วก็พันธมิตรวันนี้ต้องการที่จะให้มีรถบรรทุกประมาณ500คันนำข้าวของสิ่งของจำเป็นเข้าไปที่ฉนวนกาซาแต่พอไปดูในความเป็นจริงแล้วกองกำลังของอิสราเอลกลับปล่อยให้รถบรรทุกที่ต้องช่วยเหลือพลเรือนชาวปาเลสไตน์น้อยลงไปเรื่อยๆมันทำให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการที่ชาวปาเลสไตน์นั้นอดอยากแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเพียงพอประเด็นเรื่องนี้แหละค่ะอาจจะทำให้เรื่องของการส่งมอบอาวุธการขยายอาวุธหรือว่าการขายอาวุธให้กับอิสราเอลนั้นอาจจะมีการจำกัดมากขึ้นซึ่งหลักเกณฑ์ของสหราชอาณาจักรบอกว่าการส่งออกอาวุธของสหราชอาณาจักรนั้นกำหนดเอาไว้ว่าถ้ามันมีความเสี่ยงที่ชัดเจนว่าอาจจะมีการนำอาวุธนี้ไปละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงการส่งออกอาวุธก็ไม่ควรได้รับอนุญาตและถึงแม้ว่าสหราชอาณาจักรจะมีการขายอาวุธให้กับอิสราเอลอยู่แค่42ล้านปอนด์มันอาจจะไม่มากนักแต่ก็ไม่ต้องการเอาอาวุธตรงนี้ไปเข็นฆ่าประชาชนเช่นเดียวกันค่ะครับมันมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าอัยการในเขตแมนฮัตตันของนครนิวยอร์กได้กล่าวตั้งแต่ช่วงต้นปี 2563 นะครับว่าทาเคชิ เอบิซาวะสมคบคิดในการขนส่งวัสดุที่เป็นยูเรเนียมและพลูโตเนียมสำหรับการผลิตอาวุธซึ่งเชื่อว่าประเทศต่างๆเช่นอิหร่านอาจนำไปใช้ในการพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่งปัจจุบันนั้นเอบิซาวะอายุ60ปีและจำเลยร่วมอีกคนหนึ่งนะครับเคยถูกตั้งข้อหาลักลอบค้ายาเสพติดเมื่อเดือนเมษายนปี 2565ซึ่งพวกเขาถูกจับกุมในเขตแมนฮัตตันและผู้พิพากษาในนครนิวยอร์กสั่งให้คุมขังทั้ง2คนแม้พวกเขาจะปฏิเสธก็ตามรายละเอียดปรากฏว่ามีการฟ้องซ้ำนะครับเอบิซาวะกล่าวกับสายลับ2คนเมื่อช่วงต้นปี 2563 ว่าเขาสามารถเข้าถึงวัตถุนิวเคลียร์จำนวนมากที่เขาต้องการขายซึ่งสายลับคนหนึ่งตอบกลับว่าพวกเขามีผู้ซื้อที่สนใจโดยอ้างว่าเป็นนายพลชาวอิหร่านคนหนึ่งนอกจากนี้เอบิซาวะยังมีส่วนร่วมเพิ่มเติมกับสายลับเนื่องจากเขาแสดงความสนใจที่จะซื้ออุปกรณ์ทางทหารนะครับเช่นขีปนาวุธแบบพื้นสู่อากาศซึ่งก็บอกว่ากลุ่มก่อความไม่สงบในเมียนมาก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับและปรากฏว่าพวกเขานั้นก็มีการตกลงเกิดข้อแลกเปลี่ยนกันกับผู้ร่วมสมคบคิดอีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้บอกว่าพวกเขามีทอเรียม232มากกว่า 2,000 กิโลกรัมและยูเรเนียมมากกว่า100กิโลกรัมพร้อมกับบอกว่าธาตุเหล่านี้สามารถนำไปผลิตวัตถุนิวเคลียร์ในเมียนมาได้มากถึง5ตันนะครับซึ่งปรากฏว่าตรงนี้เองก็เลยทำให้ฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นมีการดำเนินการตั้งข้อหาแก๊งยากุซ่าแก๊งนี้ครับว่าสมรู้ร่วมคิดขายวัสดุนิวเคลียร์นะครับซึ่งการพูดคุยถ้าไปดูในรายละเอียดการนำเสนอข่าวนั้นของสื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามีคนไทย2คนที่เคยเป็นอดีตทหารร่วมอยู่ในแก๊งนี้ด้วยและมีการเจรจาที่เมืองไทยสำหรับในการที่จะมีการส่งมอบเรื่องของที่เรียกกันว่าพวกทอเรียมแล้วก็พลูโตเนียมยูเรเนียมคือไอ้วัสดุนิวเคลียร์ทั้งหมดใช่ครับวัสดุที่เป็นเกรดสามารถเอาไปผลิตเรื่องของนิวเคลียร์ได้เรื่องนี้ยังไม่มีความกระจ่างชัดมากนักนะครับซึ่งทางการไทยก็
เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางการไทยเนี่ยได้ช่วยเหลือในการยึดวัสดุและส่งมอบให้กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐแต่ยังไม่ยืนยันเรื่องของวัตถุดังกล่าวว่ามียูเรเนียมทอเรียมและพลูโตเนียมอยู่จริงหรือไม่คือทางการเนี่ยช่วยเหลือแต่เขาบอกว่าคนไทย2 คนที่เข้าไปเกี่ยวกับขบวนการนี้เนี่ยเป็นอดีตนายทหารนะคงจะต้องรอดูรายละเอียดที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นจะเปิดเผยต่อสาธารณชนกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่สหราชอาณาจักรกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงประมาณวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการทดสอบประสิทธิภาพขีปนาวุธติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า Trident เป็นการยิงออกจาก HMS Vanguard ซึ่งเป็นเรือดำน้ำหลวงขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ขณะช่วงระหว่างการฝึกซ้อมเนี่ยมีการรายงานว่าการทดสอบในวันนั้นนะเครื่องยนต์บูสเตอร์ขั้นที่ 1 ของขีปนาวุธไม่ทำงานก็เลยส่งผลให้ขีปนาวุธไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อได้แล้วก็ตกลงสู่ทะเลไปปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรแกรนด์เชฟเนี่ยมีการยื่นหนังสือต่อสภาสามัญแล้วก็ยืนยันถึงความผิดพลาดทางเทคนิคที่เกิดขึ้นในวันนั้นแต่บอกว่ามันเป็นการทดสอบแล้วก็มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน้อยมากแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาประเด็นเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับประสิทธิภาพของขีปนาวุธ Trident ในภาพรวมซึ่งก่อนหน้านี้มีการทดสอบมาแล้วกว่า190 ครั้งและเน้นย้ำเพิ่มเติมด้วยว่าวันนี้รัฐบาลของสหราชอาณาจักรมีความเชื่อมั่นว่าตัวของ Trident นั้นเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพมากคือถ้าเกิดไปดูข้อมูลเนี่ยนะคะขีปนาวุธ Trident มีความยาวประมาณ13 เมตรแล้วก็มีพิสัยในการทำการไกลเนี่ยสูงกว่า 6,000 กิโลเมตรด้วยกันใช้การยิงโดยเรือดำน้ำแล้วก็เครื่องยนต์บูสเตอร์ทั้งหมดเนี่ยต้องจุดติดเมื่อขีปนาวุธลอยขึ้นสู่ผิวน้ำค่ะครับไปดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูข่าวที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะฮะเรื่องของการเกิดขึ้นเกี่ยวกับพายุทอร์นาโดนะฮะซึ่งที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดเนี่ยใกล้กับบ้านเราฮะค่ะคือปกติเนี่ยเรื่องของพายุทอร์นาโดเนี่ยเราจะได้ยินเนี่ยนะก็คือฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะฮะแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับมีการเผยคลิปเหตุการณ์พายุหมุนคล้ายกับทอร์นาโดพัดถล่มจังหวัดชวาตะวันตกของอินโดนีเซียจากหลากหลายมุมเลยคุณผู้ชมนี่ฮะเราไม่เคยเห็นแบบนี้ในอาเซียนนะฮะคุณผู้ชมใช่ปกติแม้แต่ในเอเชียเองเนี่ยเราไม่เห็นเลยนะแต่นี่เกิดขึ้นที่ชวาตะวันออกตะวันตกนะครับความรุนแรงของพายุหมุนนั้นได้พัดหอบข้าวของเศษวัสดุปลิวว่อนกลางอากาศในเขตพื้นที่ชุมชนและย่านที่พักอาศัยรังจักเก็กเขตบันดุงจังหวัดชวาตะวันตกเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานครับคุณผู้ชมนี่ครับเขาบอกว่าความเร็วลมสูงสุดนั้นเนี่ย70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรุนแรงกว่าพายุหมุนทั่วไปที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียที่มันจะเป็นพายุหมุนเล็กๆแต่อันนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามันเข้าขั้นทอร์นาโดดูฮะปกติเราจะเห็นคลิปเห็นภาพแบบนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาบ่อยใช่แต่ว่าในฝั่งบ้านเราแทบจะไม่เห็นเลยฮะเขาบอกว่าเนี่ยพายุลูกนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนเป็นวงกว้างนะต้นไม้สิ่งปลูกสร้างนั้นถูกพัดปลิวว่อนเลยล่าสุดนั้นเนี่ยมีรายงานเนี่ยครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย22 คนมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไป60 หลังคาเรือนครับนี่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้สภาพอากาศที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเรียกว่ามันไว้ใจไม่ได้เลยใช่ค่ะนะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศปิดท้ายสักหน่อยนะที่ญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ามีการเปิดเผยว่าพนักงานหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับเรื่องของการที่เป็นพนักงานของสายการบินเนี่ยกลายเป็นว่าไปทุจริตเรื่องของการสอบใบขับขี่โดยวิธีการก็คือว่าแอบดูหนังสือเรียนในการสอบข้อเขียนแล้วก็มีผู้คุมสอบเนี่ย5 คนที่ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตดังกล่าวด้วยซึ่งการประพฤติดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะจากการเปิดเผยก็คือเป็นสายการบิน Japan Airlines สายการบินแห่งชาติของญี่ปุ่นแล้วยังมีอีก2 บริษัทด้วยกันก็คือสายการบิน All Nippon Airways รวมไปถึงสายการบินเอกชนของญี่ปุ่นด้วยการกระทำแบบนี้เขาบอกว่าถือเป็นการละเมิดตามข้อกำหนดแล้วก็เป็นการกระทำร้ายแรงที่มีการคุกคามเรื่องของความปลอดภัยทางการบินค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ